สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งการมิราเคิลดีทิปคือเงินจำนวนหนึ่งที่ผู้รับบริการมอบให้แก่ผู้ทำหน้าที่ให้บริการแก่ตนเอง โดยจ่ายเพิ่มเป็นเงินพิเศษนอกเหนือจากค่าจ่ายค่าสินค้าหรือบริการที่ได้รับไปแล้ว การให้ทิปของแต่ละประเทศนั้นไม่เหมือนกัน แล้วแต่ประเทศนั้นจะรวมค่าทิปไปกับบิลเรียกเก็บเงิน โดยในบิลจะระบุว่า Service Charge คือค่าบริการซึ่งกำหนดเป็นร้อยละของยอดจำนวนเงินทั้งหมดที่ต้องจ่ายให้แก่บริการนั้นๆ โดยทั่วๆไปอยู่ที่ 5-15%แต่ละประเทศมีการคิดค่าธรรมเนียมในการทิปที่แตกต่างกัน ฝรั่งเศสมีกฎหมายให้ภัตตาคารสามารถบวกค่าบริการได้ทำให้พนักงานเสิร์ฟที่ประเทศฝรั่งเศสมีเงินเดือนและสวัสดิการที่ดี เมื่อไปกินอาหารที่ภัตตาคารฝรั่งเศสไม่ต้องให้ทิปเพราะรวมอยู่ในบิลค่าอาหารเรียบร้อยแล้ว ยกเว้นได้รับบริการที่ดี อาจให้เพิ่มตามความสมัครใจ โดยปกติจะอยู่ที่ 1-5 ยูโรต่อจำนวนสมาชิกในโต๊ะอาหาร เช่นถ้าโต๊ะอาหารมี 5 คนก็จะต้องให้ติปขั้นต่ำ 5 ยูโรหรือมากกว่านั้นได้ แต่ต้องไม่ต่ำกว่า 5 ยูโรขึ้นอยู่กับความพอใจในการได้รับบริการนั้น ที่สหรัฐอเมริกาไม่มีการบังคับทำให้รายได้ของพนักงานส่วนใหญ่มาจากการได้ติปเป็นเพราะพนักงานได้รับเงินเดือนน้อยมาก แต่จะได้ติปเป็นหลักในการบริการติปก็มีอยู่2แบบคือติปบล็อกกับติปส่วนตัวส่วนมากจะเป็นติปส่วนตัวมากกว่าทำให้เกิดการแข่งขันในการให้บริการที่ดีแก่ลูกค้าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ผู้คนในสวิตเซอร์แลนด์มักปัดเศษในการให้บริการขึ้นไปการให้ติปแก่พนักงานโรงแรมช่างทำผมแต่สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศหนึ่งในประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำที่สูงที่สุดในโลกเช่นพนักงานเสิร์ฟมีรายได้เดือนละ 4,000 ดอลลาร์ต่อเดือนเป็นเงินประมาณ 137,200 บาทจึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องอาศัยติปเหมือนเด็กเสิร์ฟในอเมริกาสำหรับต่างประเทศในแถบยุโรปจะมีค่าธรรมเนียมในการให้ทิปดังนี้ 1. พนักงานยกกระเป๋าไม่ว่าสถานที่ใดก็ตามจะต้องให้ทิป 0.5 ถึง 1 ยูโรต่อกระเป๋า 1 ใบ 2. แม่บ้านทำความสะอาดตามโรงแรมต้องจ่าย 1 ถึง 1.5 ยูโรต่อวัน 3. ช่างทำผมต้องจ่าย 10% ของค่าทำผม 4. พนักงานประจำห้องน้ำต้องจ่าย 0.30 ถึง 0.5 ยูโรต่อคน และส่วนใหญ่จะมีป้ายบอกชัดเจนว่าต้องจ่ายติป 5. ไกด์ท้องถิ่นพาเที่ยวในแต่ละสถานที่ต้องจ่าย 1-2 ยูโรต่อ 1 ทัวร์และสำหรับไกด์นำเที่ยวแบบกลุ่มต้องจ่าย 2-5 ยูโรต่อลูกทัวร์แต่ละคนในกลุ่มที่พาเที่ยวเช่นถ้าในกลุ่มมี 20 คนต้องจ่ายทิปขั้นต่ำ2คูณ20 ก็เท่ากับ 40 ยูโรต่อกลุ่มนั้น 6. คนขับแท็กซี่ต้องจ่ายทิป 10% ของค่าโดยสารถ้าคนขับรถบัสต้องจ่าย 1-2 ยูโรต่อวันอัตราการจ่ายทิปที่กล่าวมาข้างต้นเป็นราคากลางที่ต้องจ่ายขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ได้รับบริการที่อาจจะจ่ายมากกว่านี้ตามกำลังของผู้จ่ายแต่ต้องไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่กำหนดไว้วัฒนธรรมในการให้ทิปในเอเชียเวียดนามจีนและลาวในภัตตาคารหรูต้องจ่ายทิป 5-10% แท็กซี่ต้องจ่ายทิปไกด์นำเที่ยวต้องจ่าย10 ดอลลาร์ต่อวันแต่ห้ามจ่ายทิปให้ไกด์เกาหลีเหนืออย่างเด็ดขาดเพราะถ้าตำรวจค้นเจอว่ามีเงินดอลลาร์อยู่ในตัวจะถูกจับไปอยู่ค่ายกักกันทันทีที่อินเดียมีการเรียกเก็บค่าบริการในบิลเรียบร้อยและจึงไม่จำเป็นต้องให้ทิปอีกแต่ถ้าจะให้ทิปต้องให้ 15-20% ของราคาอาหารหรือบริการและประเทศอื่นๆทั่วโลกก็มีการให้ทิปเป็นสินค้าน้ำใจในการให้บริการเช่นกันกรีซอียิปต์และอื่นๆก็คล้ายๆกันที่แอฟริกามีการให้ทิปเฉพาะคนเฝ้ารถ1 ดอลลาร์ต่อรถ1คันเนื่องจากสถิติรถหายวันละ140คันจึงมีบริการรับจ้างเฝ้ารถให้ที่ญี่ปุ่นห้ามให้ทิปแก่เด็กเสิร์ฟหรือวางเงินทิปไว้บนโต๊ะอาหารอย่างเด็ดขาดเด็กเสิร์ฟจะวิ่งเอาเงินมาคืนให้ทันทีเพราะถือว่าเป็นการดูถูกการทำงานของพวกเขาคนญี่ปุ่นไม่รับทิปอย่างเด็ดขาดไม่ว่าอาชีพใดก็ตามเซาท์เกาหลีใต้
ไม่ว่าพนักงานโรงแรมร้านอาหารคนขับแท็กซี่ก็จะไม่รับทิปเด็ดขาดเพราะรวมอยู่ในบิลเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าร้านอาหารพวกปิ้งย่างมีพนักงานยืนคอยบริการให้ต้องให้ทิปก่อนรับประทานอาหารที่พวกเด็กเสิร์ฟจะปิ้งย่างให้ถ้าได้ทิปมากแทบจะป้อนอาหารเข้าปากให้เลยที่สิงคโปร์การให้ทิปก็ไม่ใช่วิธีการของชาวสิงคโปร์เช่นกันไม่มีการให้ทิปที่สนามบินโรงแรมภัตตาคารเพราะคิดรวมกับค่าบริการ 10% เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าที่ไหนไม่ได้รวมค่าบริการแขกสามารถจ่ายให้ได้ตามสะดวกมีข้อยกเว้นพนักงานยกกระเป๋าในโรงแรมคุณสามารถให้ทิปได้เมื่อเขาช่วยเรียกแท็กซี่ให้คุณหรือยกกระเป๋าให้ที่ประเทศไทยส่วนใหญ่แท็กซี่จะไม่มีเงินทอนคนยกกระเป๋าในโรงแรมภัตตาคารมีการคิดทิป 10% ไว้ในบิลเรียบร้อยแล้ว ยกเว้นพอใจให้เอง ร้านอาหารระดับกลางส่วนใหญ่จะวางเงินทอนที่เหลือจากการจ่ายบิลค่าอาหารเป็นค่าทิปไว้บนโต๊ะ มีหญิงขี้เมาสูงวัยคนหนึ่งอายุใกล้60 ปีแล้วเธอมีฉายาว่าขี้เมาร้อยผัวตลอดชีวิตเธอเมาเหล้ากับเมาผู้ชายตั้งแต่วัยรุ่นจนปัจจุบันทำงานได้เท่าไหร่ก็หมดไปกับการดื่มเหล้าหัวลาน้ำเวลาเมาจัดชอบอาละวาดส่งเสียงดังและหาเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านมีอยู่ครั้งหนึ่งเธอเมาได้ที่เดินเข้าไปในบ้านของญาติสามีเธอที่เขานั่งอยู่ในบ้านของเขาดีๆเธอก็ไปพังข้าวของบ้านเขาพังและผลักญาติผู้หญิงล้มลงขาหักเขาไม่ยอมเอาเรื่องไปแจ้งตำรวจจับและเรียกเงินค่าชดเชยค่าทำขวัญ200,000 บาทค่ารักษาพยาบาลและค่าทำขวัญค่าทำลายข้าวของเขาเธอไม่ยอมจ่ายเรื่องถึงศาลทีนี้เธอเต้นเป็นเจ้าเข้าวิ่งเต้นหาเงินจ่ายให้ญาติสามีตอนนี้เจอคนจริงเธอกลัวตัวศาลกลัวติดคุกศาลเรียกไปตัดสินว่าต้องจ่ายเงินให้ญาติสามี 30,000 บาทพี่สาวเธอช่วยจ่ายให้เธอ 30,000เธอรอดจากคุกครั้งนั้นมาได้ถึงเบาในการดื่มเหล้าไปสักพักหนึ่งต่อมาเธอไปทำงานเป็นแม่บ้านที่บริษัทแห่งหนึ่งเป็นพนักงานทำความสะอาดเป็นบริษัทเอาท์ซอร์สเธอทำได้5 ปีได้ขอย้ายมาประจำอยู่ในบริษัททำงานทุกชนิดอยู่ในบริษัทและออกนอกบริษัทตรวจงานด้วยพอกลับจากบริษัทมาบ้านตอนเย็นเธอก็กลับมาดื่มเหล้าเมาหลับไปทุกวันอีกเช่นเคยตอนนี้ชีวิตเธอรุ่งเรืองเธอจะเลี้ยงอยู่กับผู้ชายแต่ก็เธอไม่เคยเลี้ยงลูกชายลูกหรือหลานของเธอเลยเธอชอบทำตัวสร้างภาพว่ารวยใส่ทอง2 บาทอวดไปอวดมาได้แฟนใน Facebook มา1 คนขี้เหล้าเหมือนกันพอเธอขายทองหมดเงินหมดแฟนก็หายสาบสูญไปเลยจนทุกวันนี้เธอก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเป็นแม่บ้านต่อไปจนถึงวันสิ้นปีเธอเรียกหลานชายลูกชายมารวมตัวกันกินข้าวในวันปีใหม่ที่ห้องอาหารใกล้บ้านนัดกินข้าวเที่ยงแต่เธอดื่มเหล้าเมาข้ามปีเมาหัวลาน้ำเมาจนขาดสติพอทานเสร็จบิลค่าอาหาร 2,282 มีเงินติปทอน18 บาทลูกชายเธอให้ติปแก่เด็กเสิร์ฟแต่เธอกระโดดแย่งเงิน18 บาทจากมือเด็กเสิร์ฟและด่าอาละวาดกลางห้องอาหารที่มีคนมากินกันทั้งครอบครัวในวันปีใหม่ลูกหลานอายคนมากลูกชายหยิบแบงค์20ให้ติปไปจ่ายให้เด็กเสิร์ฟและรีบดึงตัวเธอออกมาจากร้านอาหารเธอเมาด่าอาละวาดยิ่งมีคนจำนวนมากเธอยิ่งแสดงฤทธิ์เดชมากคิดว่าลูกหลานกลัวเธอเปล่าที่แท้พวกลูกหลานอายที่มีแม่ขี้เมาไร้สติแสดงกริยาชั้นต่ำออกมาให้ผู้คนเห็นมากมายในวันปีใหม่ลูกชายขับรถมาส่งเธอที่บ้านจากนั้นทุกคนแยกย้ายกลับบ้านตัวเองและพูดเป็นเสียงเดียวว่าปีหน้าเรียกให้ตายก็ไม่มาอีกแล้วมาวิเคราะห์ชีวิตขี้เมาของเธอในชาตินี้ตอนวัยรุ่นเธอคลอดลูกชายเพิ่งเกิดมาเธอก็ได้7 วันเธอก็ทิ้งไว้ให้กับพี่สาวของแม่เธอโดยหลอกว่าจ้างเลี้ยงโดยเธอจ่ายเงินไว้ในเดือนแรกและหายสาบสูญไป35 ปีและไม่กลับมาอีกเลยเพราะแก่ตัวไปไม่มีที่ไปกลับมาเช่าบ้านใกล้ๆบ้านป้าของเธอมาทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดบริษัทโดยเป็นพนักงานเอาท์ซอร์สแต่กลับมาลูกชายโตเป็นหนุ่มแต่ช่วงไม่กี่ปีนี้เขาเห็นว่าแม่ขี้เมาเปลี่ยนแฟน6-7 คนแล้วโดยเธอแย่งเขามาไม่ว่าเป็นแฟนใครเธอก็แย่งเขามา
แต่รักษาได้ไม่นานก็จากไป 3. ตัวเธอเป็นคนเห็นแก่ตัวชอบสกัดดาวรุ่งขี้อิจฉาเห็นใครจะได้ดีกว่าไม่ได้ต้องทำลายชื่อเสียงของคนนั้นใหม่ๆคนไม่รู้เพราะนานวันเข้าไม่มีใครสนใจเธอในสิ่งที่เธอพูด 4. เธอต้องอยู่ตัวคนเดียวในชาตินี้และชาติหน้าเพราะเธอทิ้งลูกตั้งแต่เกิดโดยใจดำมากเธอเที่ยวไปมีแฟนเรื่อยๆแต่ไม่มีใครเลี้ยงดูเธอเลยแม้แต่คนเดียวก็เหมือนกับกรรมที่เธอทิ้งลูกไปในขณะที่ลูกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เธอก็ถูกผู้ชายทุกคนทิ้งเธอไปเช่นกัน 5. เธอไม่เคยบริจาคให้ทานใครใดๆกับใครเลยเธอให้ของใครแปลว่าเธอไปเอาของคนอื่นมาให้เขาไม่ว่าของกินของใช้อะไรแล้วแต่ไปเอาของคนอื่นที่เขาไม่เอามาเที่ยวแจกแล้วเธอก็บอกว่าเป็นของเธอซื้อมาเองขนาดเดียวกันถ้าใครฝากเงินมาให้ญาติพี่น้องเธอก็จะยักยอกเงินเก็บไว้บางส่วน 6. ถ้าเธอสิ้นอายุขายเธอต้องไปลงนรกกระทะทองแดงแน่นอนดื่มเหล้าเมาทั้งชีวิตจากนั้นเธอต้องปีนต้นงิ้วถูกหอกแหลมแทงอีกาจิกควักไส้แน่นอนเพราะเธอไร้คุณธรรมแย่งสามีคนอื่นต่อมาเธอชอบขโมยยักยอกเงินและทำน้ำนทำน้ำยาทำความสะอาดมาไว้ที่บ้านของเธอแต่เธอไปฟ้องเจ้านายว่าพนักงานคนอื่นขโมยน้ำยาทำความสะอาดทุกวันนี้ไม่มีใครอยู่กับเธอเช่าบ้านอยู่คนเดียวเพราะเธอเมาและชอบอาละวาดจึงไม่มีใครอยากคบกับเธอสวัสดีค่ะ